สีไก่เป็นแดงอยู่เนี่ยเมียนไก่เผือกไอ้ชาติเห็นไหมละลายไอ้วิดีโอนี่มันล่ะเรื่องเลยที่เด็ดนะ สวัสดีครับเรากำลังเหยื่อปรากฏนะครับใครสนใจทักเลยนะครับ สุดยอดเงียนะครับ นี่แหละ ยอดเมียนะครับ อืม